4 3 2 1เรียนเชิญเลยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการเปิดงานคิดก่อนคลิก Cyber Security มหาวิทยาลัยปลายนิ้วค่ะในโอกาสนี้และนี่คือโซนฟิชชิ่งนะคะหรือโซนตกปลาออนไลน์นั่นเองค่ะจะเป็นการหลอกลวงค่ะให้ประชาชนนะคะได้เข้ามากรอกข้อมูลส่วนตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นชื่อเบอร์โทรศัพท์หรือจะเป็นพาสเวิร์ดส่วนตัวค่ะโดยที่มิจฉาชีพจะนำข้อมูลตรงนี้แหละค่ะนำไปนะคะหลอกลวงให้เสียชื่อเสียงรวมไปถึงทรัพย์สินของคุณด้วยค่ะกรอกข้อมูลค่ะจะเป็นชื่อนะคะนามสกุลเบอร์โทรศัพท์รวมไปถึงอีเมลด้วยค่ะให้กรอกเสร็จแล้วก็จะมาร่วมสนุกเล่นเกมตรงนี้แล้วอีกสักครู่นึงก็จะมี SMS ค่ะเข้ามาที่มือถือผู้ที่กรอกไปที่มาร่วมสนุกนะคะก็จะเป็นข้อความที่บอกว่าโดนหลอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณให้ข้อมูลได้ง่ายเกินไปค่ะก็จะมาทำให้ทุกท่านได้เห็นกันค่ะว่าในของโซเชียลมีเดียเนี่ยจะมีผลดีและผลเสียอย่างไรบ้างนะคะในเหตุการณ์นี้นะคะเราทำการจำลองขึ้นมาค่ะทำให้ทุกท่านนะคะสามารถที่จะใช้ไลน์หรือโซเชียลมีเดียตัวหนึ่งเนี่ยนะคะสามารถที่จะพูดคุยกับน้องๆค่ะนักศึกษาปี 2และเรียกได้ว่าเป็นปัจจัยของสหลายคนเลยค่ะเพียงแค่คุณนะคะนำโทรศัพท์มือถือค่ะมาสแกน QR code ไลน์ของน้องๆนะคะแล้วก็ทำการพูดคุยเรามีแคมเปญพิเศษค่ะเราสามารถที่จะเดทกับน้องๆได้ด้วยนะคะลองมาสแกนนะคะแล้วก็เรามาพูดคุยกับน้องกันค่ะแต่จริงๆแล้วนะคะการใช้ไลน์เนี่ยจะเป็นการพูดคุยโดยที่คุณจะไม่สามารถเห็นตัวตนที่แท้จริงของคนที่เราคุยอยู่ได้นะคะอาจจะมีผลร้ายจนถึงนะคะเสียทรัพย์สินแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตด้วยนะคะเรายกตัวอย่างมาทางด้านนี้เลยค่ะภาพที่แท้จริงของน้องโน้ตนะคะว่าตัวจริงแท้จริงของน้องเนี่ยเป็นใครนะคะทำให้คุณเนี่ยตกใจเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าน้องโน้ตจริงๆแล้วไม่ได้หล่อแล้วก็ไม่ได้ดูดีเหมือนในรูปที่เมื่อกี้ได้เห็นมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วการใช้โซเชียลมีเดียนะคะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงค่ะนะคะและสวัสดีทุกท่านที่กำลังช้อปปิ้งนะเชิญเข้าไปที่วันแห่งนี้ด้วยค่ะดิฉันจูนสาวิตรีวัฒนกฤษขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานของเราในวันนี้นะคะกับงานคิดก่อนคิด Cyber Security มหาวิทยาลัยที่ปลายนิ้วค่ะซึ่งงานดีๆแบบนี้นะคะตัวนี้นะคะ Identity Theft ค่ะหรือว่าโซนการลบนั่นเองนะคะเป็นโซนที่เป็นภัยนะคะจากการที่เราโพสต์รูปนะคะหรือว่าข้อมูลต่างๆนะคะลงบนโซเชียลเน็ตเวิร์กมากเกินไปหรือลงออนไลน์มากเกินไปอะค่ะแล้วมีบุคคลอื่นนะคะมาแอบอ้างว่าเป็นตัวเราให้เกิดความสูญเสียกับตัวเราได้นะคะอย่างเช่นดิฉันนะคะเป็นพิตตี้ค่ะและมีคนมาทำเป็นความของดิฉันนะคะไปหลอกคนอื่นนะคะก็ทำให้เกิดผลเสียตามมาได้เช่นกันค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็ได้จัดนิทรรศการนะคะเสมือนจริงนะคะที่งานนี้นะคะเรามาดูหน้าตาแฝงตัวของดิฉันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงก็เราก็ใส่ชื่อนะคะอันนี้ใส่ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้ไหมครับอย่างเราก็ใส่ชื่อลงไปนะคะที่เรียนนะมีรายละเอียดมากที่ง่ายที่ไหนก็ว่าหน้าจอโทรศัพท์เราเนี่ยหลังจากนั้นก็ถ่ายรูปค่ะเราทำโทรศัพท์ไม่ว่าเราทำเองหรือคนเราทำคนที่เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าหน้าตาของแฝดโลกของเราเป็นยังไงการแนะนำต่างๆในเรื่องของข้อควรระวังแล้วก็การป้องกันนะคะแล้วก็เป็นการเช็คตัวตนออนไลน์ของคุณนะคะว่าปลอดภัยมากแค่ไหนค่ะซึ่งเราก็มีนะคะเล่นถ่ายง่ายมากเลยนะคะหยิบในส่วนของสมาร์ทโฟนขึ้นมาแล้วก็เปิดนะคะโปรแกรม QR code นะคะเพื่อจะสแกนนะคะในส่วนของ QR code แค่นี้ค่ะเราก็จะมีคำถามควิซนะคะให้คุณได้ตอบคำถามแล้วก็จะประเมินผลทันทีเลยว่าตัวตนของคุณในโลกออนไลน์เป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ต่อจากนั้นจะมีในส่วนของคำแนะนำเพื่อความปลอดภัยในการท่องโลกออนไลน์ของคุณค่ะ
คิดว่าหลายๆท่านนะคะบางท่านอาจจะไม่ทราบเพราะว่าเราก็จะมีความเคยชินไม่รู้ว่าเราเปิดเผยข้อมูลของเรามากแค่ไหนหรือว่าเรามีความเสี่ยงในเรื่องของsecurity ต่างๆที่จะเกิดขึ้นมากแค่ไหนบรรยากาศข้างหลังนี้นะคะเป็นงานคิดก่อนคลิกค่ะเป็นงานของปสทชนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะที่ยังมีเวลานะคะงานนี้มีถึงวันที่ 27 ค่ะสามารถมาได้นะคะที่ Terminal 21 ของ Social Network นะคะแล้วก็ต้องเกี่ยวข้องมากค่ะไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือ Instagram นะคะหรือว่าเป็น Facebook ที่ว่าทุกคนเนี่ยหนีไม่พ้นค่ะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะพอได้รับประโยชน์จากเทคโนโลยีพวกนี้แล้วเนี่ยก็อยากจะให้มองถึงโทษด้วยค่ะก็อยากจะให้ทำอะไรโดยที่เราไม่ระวังซึ่งใครที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับโทษนะคะที่เกิดจากเทคโนโลยีพวกนี้นะคะก็สามารถมาที่งานนี้ได้ค่ะก็จะมีแนะนำหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการให้ระวังเกี่ยวกับ phishing ก็คือการตกปลาออนไลน์นะคะซึ่งเป็นการที่แบบว่าหลอกล่อให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาร่วมสนุกกับเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเอาผลประโยชน์หรือว่าอะไรอย่างนี้มากมายนะคะก็สามารถมาที่งานนี้ได้คนนะคะใช้คำให้สุภาพค่ะเพราะว่าผลเสียที่เกิดมาเนี่ยก็เกิดขึ้นกับคนที่ได้รับผลกระทบนั้นๆนะคะลองนึกถึงใจเขาใจเราถ้าเกิดเราทำอะไรไปแล้วเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดเราโดนบ้างหลังจะเป็นยังไงเนี่ยค่ะอยากจะให้ทุกคนแบบว่าสุภาพในการใช้คำพูดในอินเทอร์เน็ตค่ะ